ตัวปลอมมาจะดัดนิสันว้าปลวนหิมดองว้าวบาทสู่สไลด์หนึ่งดอกนี้ส่งฝากกรมการชแนลบักยมบาทมาดองเตียนจูบเนียมาดองที่ได้จมวยหนึ่งวิดีโอทำไมบักยมบาทงานนี้ของนายให้งานนี้ของนายเยอะหมดยามเอ้ยเย่กระชมากหลบว้าวเรื่องตีมวยเลยยำกระชมาแบบนี้ต่ออะไรก็มอยขาดเปรี้ยยุ่งยืงมายำต่างออกนี้ว้าวตัวปลอมมาจะดัดนิสันว้าโอ้สู้ว้าวจูเหรอโอเคว้าวว้าวจูว้าวปลวนหิมดองว้าว
จูมันเต็นว้าวปัจจุจูนะจมมวยเตี้ยว้าวสมยำตึงไปสั่งบ่าตะเลยรวยเลยว้าวจูมันเต็มบ่าจังวิดีโอบรรยายนักเมียปันไงบ่าออกคนเน็ตออกเนี่ยดำมันจำนายไปเวลาดำเนินดำไรมาตามร้านตุสนาวิดีโอบรรยายตามเป็นดาวโหดช็อตบ่าจุบเนียนวิดีโอกระไรเตียนบ๊ายบาย